ก็ผ้าห่มสีแดงนี่ไปเลยแหละลูกมันเหยียดขาต้องเอาไอ้ต้องสั้นลุมให้ยาวขึ้นหน่อยก็ใช่ไงได้นอนสบายๆไงเดี๋ยวก็ถ่ายก่อนเดินก็บ่อยถ่ายไอ้มุดก่อนถ่ายใกล้ๆมันมาให้น้องถ่ายน้องมุดหนูไปสวรรค์แล้วนะลูกนะหนูหมดมาใหม่ก็เจอกันใหม่นั่นแหละหนูหมดเคราะห์หมดโศกแล้วหมดเวรหมดกรรมแล้วนะลูกนะไปเกิดบนนางฟ้าบนสวรรค์ถ้าหนูคิดถึงแม่หนูก็มาเกิดใหม่ในครอบครัวแม่เป็นคนหรือเป็นอะไรก็ได้ที่หนูอยากเป็นมาเกิดในครอบครัวแม่มาอยู่ใกล้ๆแม่นะให้แม่ได้ดูแลหนูอีกนะลูกนะแม่รักน้องมุดแม่เคยบอกว่าให้อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าให้ดูแลตัวเองแม่ขอโทษวันนี้หมามันออกมากัดมุดแม่ขอโทษนะลูกนะแม่จะเอาหนูไปฝังแล้วนะลูกนะหนูไปสู่ภพภูมิใหม่ไปหนูอยากไปตรงไหนหนูก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้นนะลูกมุดของแม่ลูกมุดของแม่ไอ้เหี้ยดูสิมันนอนหลับมันเหมือนแมวนอนหลับเลยเหี้ยดูสิแม่เอามันไปฝังแล้วนะลูกนะเป็นหมดกรรมหมดครอบหมดโศกแล้วนะลูกนะจะเกิดในภพภูมิใหม่นะลูกนะจะเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะลูกนะคนดีของแม่นะสิน้องมุดแม่จะฝังหนูแล้วนะลูกหนูไหว้พระอยู่บ้านนะไม่ให้อยู่บ้านอย่าไปกักขังเขาหนูอยากไปไหนหนูไปหนูไปภพภูมิที่ดีนะลูกนะไม่ต้องห่วงแม่ไปสู่ภพภูมิใหม่ที่หนูมีความสุขที่หนูเกิดใหม่เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าก็ได้เป็นคนแต่เป็นคนแล้วนะลูกนะหนูไม่ต้องห่วงแม่แม่แค่ฝังร่างหนูไว้แค่ตรงนี้จิตวิญญาณหนูอยากไปตรงไหนหนูก็ไปนะลูกนะไม่ต้องห่วงแม่ถ้าคิดถึงแม่วันหนึ่งก็กลับมาเกิดในครอบครัวของแม่นะลูกนะไม่ต้องห่วงแม่อย่าบอกให้เขาอยู่เรากักขังวิญญาณเขาขนห้อยหมดแล้วไม่พองเหมือนตะกี้แล้วบอกมันนกจะถมแล้ว ถ่ายใกล้ๆหมดโชคดีนะ เกิดเป็นเทวดาก็ได้หรือกลับมาเกิดเป็นคนไปสู่ภพภูมิใหม่ที่สูงขึ้นดีขึ้นนะลูกนะไปมีความสุขนะมดไปมีความสุขนะลูกนะยังเพิ่งเล่นกับมันตะกี้นี่เองเชื่อไม่เชื่อหรอกสันได้ให้หนูเก่งๆให้หนูชนะหมาทุกชาติไปนะลูกนะอย่าให้หมามันทำร้ายหนูได้อีกนะลูกนะให้หนูเก่งๆเลยนะลูกนะไปสู่ภพภูมิใหม่นะลูกนะลูกมุดของแม่
โชคดีนะลูกนะโชคดีนะน้องพุทธแม่ฝังหนูแล้วนะลูกโชคดีนะน้องพุทธน้องพุทธแกโชคดีนะอยากไปไหนก็ไปไปอิสระตามที่หนูอยากจะไปนะลูกนะไม่ต้องคิดถึงแม่ไม่ต้องห่วงแม่นะลูกอยากไปไหนหนูก็ไปไปบนสวรรค์ชั้นฟ้าไปเป็นเทวดาI'm not even...